กลับมาแล้วค่ะกับชีวิตติดครัววันนี้เจ๊เอาเมนูเกี๊ยวต้มทรงเครื่องที่ลูกใหญ่เครื่องแน่นกัดกี่คำก็อร่อยลอยกระเทียมเจียวราดจิ๊กโฉอร่อยมากที่สำคัญคือทำง่ายอีกด้วยนะว่าแล้วก็เตรียมมาจดสูตรแล้วก็ดูวัตถุดิบไปพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะเจ๊จะนำต้นหอม4ต้นมาหั่นท่อนแบ่งครึ่งแล้วจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับใส่หมักกับหมูค่ะชอบมาใส่มากชอบน้อยใส่น้อยเลยนะนำไปพักไว้ก่อนแล้วจากนั้นก็นำกุ้งสดมาแกะเปลือกออกเมื่อแกะเปลือกออกจนหมดแล้วก็นำกุ้งมาทุบค่ะพอทุบจนเสร็จแล้วก็นำมาสับเป็นชิ้นเล็กการใส่เนื้อกุ้งจะช่วยให้ไส้มีความแน่นขึ้นด้วยนะต่อไปก็มาตำสามเกลือกันค่ะมีกระเทียมพริกไทยเม็ดและรากผักชีตำให้พอหยาบสามเกลือนี่ใส่ได้ทุกเมนูเลยดับขาวดีๆเลยค่ะต่อไปก็นำพริกจินดาแดงมาตำให้พอแหลกค่ะเจชอบความเผ็ดแซ่บก็ขอใส่เยอะหน่อยนะทุกคนมาขั้นตอนการทำไส้เกี๊ยวกันค่ะก่อนอื่นเลยก็จะใส่หมูสับลงไปตามด้วยเนื้อกุ้งที่เราได้สับเตรียมไว้ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซอสปรุงรสซอสหอยนางรมใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอมและกลมกล่อมให้อาหารค่ะตามด้วยเกลือป่นและสามเกลือที่เราได้เตรียมไว้จากนั้นก็คนคลุกเคล้าวัตถุดิบทั้งหมดให้เข้ากันปิดท้ายด้วยต้นหอมที่เราหั่นไว้แล้วก็คลุกเคล้ากันอีกครั้งแล้วนำไปห่อเกี๊ยวกันได้เลยนำน้ำเปล่ามาทาบริเวณรอบๆแผ่นเกี๊ยวเพื่อให้ติดแน่นค่ะเจ๊ชอบอะไรใหญ่ๆค่ะก็จัดห่อคำใหญ่ไปเลยเมื่อห่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มค่ะก่อนอื่นเลยก็เทน้ำเปล่าใส่ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายขาวน้ำส้มสายชูเกลือป่นซอสพริกซีอิ๊วดำแล้วก็คนเคลให้เข้ากันจ้าเอาให้วัตถุดิบทั้งหมดเข้ากันและตีเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะก็ใส่พริกแดงที่เราตำไว้ลงไปตอนนี้กลิ่นหอมมากเจ๊ทำไปก็หิวไปค่ะมาถึงขั้นตอนการต้มเกี๊ยวทรงเครื่องค่ะอันดับแรกก็ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไปต้มน้ำให้เดือดกันเลยนะทุกคนแล้วถึงค่อยๆหย่อนตัวเกี๊ยวลงไปเอาให้เต็มหม้อแล้วก็อย่าให้ล้นเกินไปล่ะต้มไปจนเดือดแล้วค่อยๆคนเกี๊ยวเพื่อไม่ให้ติดกันด้วยนะวิธีสังเกตว่าเกี๊ยวอันไหนสุกแล้วตัวเกี๊ยวจะลอยขึ้นเหนือน้ำค่ะอ๋อเจลืมบอกไปว่าตัวภาชนะเทน้ำมันใส่ลงไปหน่อยนะเพื่อให้ตัวเกี๊ยวจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนจากนั้นก็จัดเสิร์ฟโรยกระเทียมเจียวสักหน่อยหอมๆก็พร้อมทานได้เลยค่ะสีสันสวยงามน่าทานมากจะเป็นอาหารหลักหรืออาหารว่างก็อยู่ท้องทั้งนั้นเลยจ้าอย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้งและกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวก็ด้วยนะคะ